มากเนี่ยแกอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ดีๆเมื่อกี้นอนอยู่ในครัวแล้วก็มันออกไปนอนอยู่ใต้เก้าอี้ไม้หน้าบ้านนะแล้วก็ร้องแบบเนี้ยไม่รู้ไปโดนอะไรมันต้องโดนอะไรสักอย่างไปดูมันดีน้องเป็นไรอ่ะเดี๋ยวป้าพ่นยา
ดูที่เสร็จรู้ไปกินอะไรมาเมื่อวานนี้เจ็บตรงไหนไม่มีแผลดีจ้านอนบนนี้นอนทำนี่ตอนแรกก็นอนอยู่ในครัวก็ไม่มีอะไรงงอ่ะเจ็บตรงไหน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 บ้างป้าดูดิเจ็บตรงไหนดูที่คอไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเก็บก็นอนนิ่งๆนอนนิ่งมันก็ท้องเสีย